สวัสดีครับผมวีนะครับ V Tattoo You ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการแบ่งเฉดสีเนาะที่ผมใช้นะครับในงานที่ผมทำลงไปนะครับภาพคนเหมือนหรือว่างานอื่นๆเนาะซึ่งผมเนี่ยจะมีอยู่หลายเฉดนะครับที่ผมใช้ก็คือวิธีการแบ่งของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับไปดูการแบ่งเนี่ยผมอยากอธิบายนิดนึงนะครับ เวลาเราไปใช้นะครับเอาเฉดไปใช้เนี่ยมันมีเทคนิคที่เราควรจะรู้ก่อนนะครับคือผมต้องอธิบายก่อนว่าการแบ่งสีเนี่ยมันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับไล่เงาง่ายขึ้นเนาะจากเข้มไปอ่อนเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยดำฝาเดียวนะครับดำล้วนฝาเดียวก็สามารถไล่เงาจากเข้มไปอ่อนได้นะครับมันสามารถทำเงาเหมือนจริงได้นั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้ ทำได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่เทคนิคที่ผมกำลังจะพูดตอนนี้นะครับซึ่งผมอยากอธิบายก่อนเนาะเพื่อทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะครับซึ่งอย่างแรกเนาะคือความไวมือนะครับหรือว่าระยะห่างความไวมือเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณลากมือสม่ำเสมอนะครับก็คือลากมือเนี่ยเท่ากันนะขึ้นลงนะสมมุติว่าขึ้นลงเนี่ยอย่างเงี้ยคุณปัดคล้ายๆลักษณะการวิปนะครับหรือว่าคุณจะไปลงเงาอะไรก็แล้วแต่ ลักษณะดอทที่ได้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเท่ากันเนาะนี่คือตัวงานนะครับถ้าสมมุติคุณทำเป็นเส้นเนี่ยคุณจะได้เส้นแบบนี้ที่มันดำสม่ำเสมอเนาะถ้าคุณลากอันนี้คือระยะห่างนะครับคือระยะห่างเนี่ยมันสามารถไปใช้ในการไล่เงายังไงคือเวลาสมมุติว่าคุณใช้ดำฝาเดียวเนี่ยคือคุณต้องใช้ระยะห่างเนาะในการไล่เงานะครับ คือความลึกเนี่ยเท่ากันแต่ใช้ระยะห่างนะครับก็คือความไวมือเนี่ยเวลาคุณปัดขึ้นเนี่ยเหมือนกับอย่างงี้ครับสมมุติว่าคุณลากช้าๆเนาะแล้วคุณก็ค่อยๆปล่อยไปไวๆเนี่ยสิ่งที่ได้คือมันจะเป็นเส้นที่มันไล่เงาอัตโนมัตินะครับคุณสังเกตดูว่าเนี่ยตอนที่คุณลากช้าๆเนี่ยดอตมันจะถี่มากพอคุณลากฟื๊บไปไวๆเนี่ยระยะห่างมันก็จะเกิดขึ้นนะครับเส้นเนี้ยมันก็จะเป็นการไล่เงาจากเข้มไปอ่อนนะครับโดยอัตโนมัติเนาะ อันนี้คือง่ายๆนะครับซึ่งอันเนี้ยผมอธิบายสั้นๆแล้วกันเนาะเรื่องความไวมือระยะห่างนะครับซึ่งอยู่ที่คนถนัดเนาะว่าคุณจะลากไวลากช้าแค่ไหนนะครับเพราะว่าเวลาคุณเอาไปใช้เนาะตรงไหนที่คุณอยากให้มันดำคุณก็ลากช้าๆนะครับย้ำช้าๆเวลาคุณลากสมมุตินะเป็นผมเนี่ย ถ้าเป็นผมลากนะสมมุติว่าอยากให้มันดำเนี่ยผมก็ค่อยๆย้ำไปเลยฟื๊บแล้วก็ค่อยๆปล่อยนะครับเวลาคุณปล่อยปุ๊บมันก็จะอ่อนไปโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งการวิปเนาะหรือว่ากับการลงเงาเข็มแพรนะครับก็ได้เหมือนกันเข็มแพรเข็มแบนนะครับแต่ถ้าเป็นการวิปเนี่ยคงไม่ช้าขนาดนี้นะครับเราอาจจะช้าๆอย่างงี้ครับแล้วก็ค่อยปล่อยเนาะอันนี้แล้วแต่เทคนิคนะครับ อันนี้คืออย่างแรกเนาะความไวมือระยะห่างนะครับถ้าคุณลากสม่ำเสมองานที่ได้ก็เหมือนในกรอบแดงๆเนี่ยครับมันจะถ้าเป็นสีมันจะกลายเป็นสีเทาครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลากจากช้าแล้วก็ไปไวหรือว่าไวมาช้าเนี่ยสิ่งที่ได้คือแบบนี้ครับคือมันจะเป็นการไล่เงาเนาะจากเข้มไปอ่อนนะครับข้างล่างเนี่ยมันก็จะเข้มนะครับเนี่ยมันก็จะลากไปเรื่อยๆนะครับข้างบนก็จะอ่อนเนาะ และอีกอย่างหนึ่งคืออีกเทคนิคคือความลึกนะครับหรือน้ำหนักมือเนาะคือคุณจะได้ยินเยอะมากนะครับศัพท์เนี้ยคือการใช้น้ำหนักมือหรือว่าคนที่ใช้ดำฝาเดียวเนี่ยเขาจะบอกว่าใช้น้ำหนักมือนะครับจริงๆแล้วเขาก็ใช้2องอย่างเนี่ยครับมันแยกกันแทบไม่ออกเนาะแต่ว่าเรื่องน้ำหนักมือเนี่ยถามว่ามันมีผลเยอะไหมมันมีผลน้อยกว่าความไวมือกับระยะห่างนะครับเพราะว่าน้ำหนักมือเนี่ย ถือว่าเป็นการเสี่ยงดวงระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่ามันจะติดเยอะติดน้อยติด100%แค่ไหนที่ผมพูดแบบนี้คือน้ำหนักมือหมายถึงว่าเวลาที่คุณจุ่มเข็มเนี่ยจุ่มสีแล้วก็ไปสักคนเนี่ยเข็มเนี่ยลงผิวหนังเนี่ยลึกหรือว่าตื้นเนี่ยอันนี้สำหรับผมเรียกว่าน้ำหนักมือนะครับคือถ้าคุณจิ้มไปแรงเนี่ยมันเข้าไปลึกเนี่ย สิ่งที่ได้คือดอตมันจะเข้มนะครับดอตมันจะดูใหญ่กว่าเพราะว่าเข็มเนี่ยมันเป็นลักษณะ V เนาะเหมือนที่ผมวาดให้ดูเนี่ยมันเป็น V อย่างเงี้ยถ้าคุณสะกิดแค่ปลายเข็มนะเนี่ยสมมุติคุณสะกิดแค่ปลายเข็มมันจะได้แค่ดอตเล็กๆครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณสักไปแบบว่าลงเข็มลึกอะมันจะดอตมันจะใหญ่เนาะ
อันนี้คือมันเป็นลักษณะของเข็มเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้คุณลองสังเกตดูอะเข็มมันจะเป็นลักษณะเรียวยาวอย่างเงี้ยเป็นตัว V เนาะถ้าคุณสะกิดแค่ปลายเข็มสมมุติเนี่ยเหมือนคุณเห็นภาพไหมครับสีเขียวๆเนี่ยถ้าคุณสะกิดแค่ปลายเข็มเนาะน้ำหนักคุณใช้แบบว่าน้ำหนักมือเบาๆเนี่ยสะกิดไปนิดเดียวเนี่ยดอตมันก็เล็กนิดเดียวครับถ้าคุณลงลึกไปอีกมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่ามันก็จะไม่ใหญ่เกินกว่านี้แล้วล่ะครับเพราะว่าเข็มมันจะมีขนาดแบบนั้นน่ะมันแค่จะเป็นแค่ส่วนปลายนิดเดียวเนาะที่ว่ามันจะเล็กนะครับดังนั้นเวลาเราสะกิดเนี่ยน้ำหนักมือเนี่ยเวลาเราสะกิดเล็กๆนะครับมันจะได้ดอตที่เล็กเนาะมันจะนุ่มนะครับคือมันจะนุ่มเนาะแล้วก็อันนี้ผมวาดให้ดูนะครับเวลามันลงผิวเนาะสมมุติว่าอันนี้เป็นผิวนะครับข้างบนนี่คือหนังกำพร้าเนาะ ก็คือ 0.2 ถึง 0.5 นะครับ ถ้าสมมุติคุณลงเข็มไปเนี่ย คุณสังเกตดูว่าถ้าตรงไหนที่มันลึกที่สุดเนี่ย คุณจำไว้เลยว่าดอตที่ได้นะครับมันก็จะเข้มจะดำเนาะเพราะว่ามันอยู่ใต้ผิวหนังผิวหนังเนี่ยมันเหมือนเป็นขนมชั้นน่ะที่มันซ้อนกันเป็นชั้นๆๆๆๆนะครับตรงไหนลึกสุดตรงนั้นก็จะดูเข้มสุดเพราะมันอยู่ลึกที่สุดนะครับแล้วก็ตรงไหนที่อยู่ตื้นที่สุดมันก็จะดูใสนะมันจะดูเหมือนเล็กๆแต่จริงๆแล้วมันอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะเพราะว่าเวลาคุณสักลงไปลึกเนี่ย หมึกมันลงไปลึกนะครับ มันลงไปเยอะเนาะแต่ข้างบนเนี่ยมันมีโอกาสที่ผิวหนังมันจะดันหมึกออกนะครับ มันเลยทำให้เวลาคุณสังเกตเวลาลอกอะคุณสะเก็ดมันจะเป็นสีดำเนาะมันคือหมึกที่มันเขาเรียกว่าออกมาจากที่เราสักไปนะครับมันก็คือมันจะจางไปนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแต่ถ้าเป็นดำล้วนเนี่ยมันก็จะจางไม่เยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณผสมกับน้ำเกลือหรือว่ามิกซ์เนี่ย มันก็จะจางไป10%ได้นะครับมันเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าคุณผสมน้ำไงดังนั้นถ้าเวลาคุณใช้มิกซ์หรือว่าผสมน้ำเนี่ยคุณควรจะทำเข้มไปกว่าไอ้แบบจริงอะนิดหนึ่งนะครับแค่นิดเดียวพอเนาะเวลาลอกเนี่ยมันก็จะได้น้ำหนักที่คุณต้องการนะครับแต่ถ้าคุณทำบางเหมือนแบบเลยเนี่ย คือมันมีโอกาสสูงนะครับที่ว่าเวลาลอกแล้วเนี่ยคือมันจะจางมากมันอาจจะตรงไหนที่มันเวลาคุณสักเนี่ยแรกๆเนี่ยอย่างพวกหมึกแบบหยด2หยดเนี่ยสักไปแรกๆเนี่ยตอนคุณดูเนี่ยอาจจะโอเคน้ำหนักพอดีแล้วแต่พอมันลอกปุ๊บมันมีโอกาสที่มันจะจางมากๆจนเกือบจะไม่เห็นเนาะอันนี้คือประสบการณ์นะครับคุณต้องไปเรียนรู้เนาะแต่ว่าเรื่องน้ำหนักมือเนี่ยผมก็พูดไว้คร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะถ้าคุณสะกิดปลายเข็มเนี่ย ดอตมันเล็กงานมันก็จะดูนุ่มนะครับมันจะเป็นจุดเล็กๆเนาะแต่ถ้าคุณลงไปลึกเนี่ยเป็นคนมือหนักนะครับดอตที่ได้มันก็จะเข้มเนาะซึ่งลักษณะเนี้ยถ้าสมมุติว่าคุณทำงานนะครับสิ่งที่แตกต่างกันเลยสำหรับคนที่สะกิดแค่ปลายเข็มเนาะดอตเขาจะเล็กๆเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลงไปลึกเนี่ยมันจะเป็นดอตใหญ่นะครับคุณสังเกตดูงานน่ะมันจะหยาบ มันจะหยาบนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากหรอกมันก็ไม่ค่อยได้เห็นแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีผลนิดหนึ่งเนาะเรื่องความลึกเนี่ยแต่ที่แต่ที่จะอยากให้ความสำคัญจริงๆก็คือความไวมือกับระยะห่างเนาะเรื่องความลึกเนี่ยคุณก็กดให้มันสม่ำเสมอครับแล้วก็ความไวเนี่ยตรงไหนก็เหมือนที่ผมพูดไปเนาะ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสูตรแล้วกันนะครับที่ผมใช้เนาะผมก็จะมีประมาณ4อย่างนะครับ ก็คือ4อย่างเนี้ยผมจะเรียงตั้งแต่ง่ายไปยากเนาะที่ผมคิดว่ามันง่ายเนี่ยเพราะว่า ผมลองใช้เองด้วยทั้ง4แบบเนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าเป็นมือใหม่เนี่ยหรือว่าคนที่เพิ่งหัดเนี่ยในงานเรียลลิสติกเนี่ยการที่จะมาอยู่ๆคุณจะใช้ดำฝ่าเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่างานคุณจะเทาออกเข้มเสียส่วนใหญ่เลยถ้าคุณไม่มีประสบการณ์วาดรูปไม่เป็นหรือว่า Drawing ไม่เป็นดูแสงเงาไม่เป็นเนี่ยงานคุณจะดำเสียส่วนใหญ่เนาะมันจะไม่ดูแบบว่าสมูทนะครับดังนั้นเนี่ยเทคนิคแรกเนาะการผสมแรกๆเลยเนี่ยฝาแรกนะครับผมจะเริ่มเขียนไปทีละฝาเนาะฝาแรกเนี่ยจะเป็นดำล้วนนะครับดำล้วนเลย100%อันนี้ผมจะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะดำล้วน100%ไม่ผสมน้ำนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น75เนาะ
75อันนี้ผมจะไม่นับหยดนะครับผมจะใช้สายตาดูเลยสมมุติว่าผมเทเนี่ยผมเทจนเต็มเลยแล้วอีกฝั่งหนึ่งผมก็จะเทลดลงมานิดหนึ่งอันนี้ผมอาจจะวาดไม่เท่ากันเนาะแต่ไซซ์จริงๆคุณจะมันจะเท่ากันนะครับอันนี้ผมวาดไม่เท่ากันเองส่วนอันเนี้ยจะเป็น50นะครับก็ครึ่งหนึ่งอะเอาสายตาดูไม่ต้องไปนับหรอกผมก็ไม่นับเหมือนกันส่วนอันนี้จะเป็น25นะครับ25คือกระตึงหนึ่งอะแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น1-3หยด ที่ผมบอกว่า1-3หยดเนี่ยคือไซซ์ของจุกสีที่คุณใช้เนาะอย่างผมนะถ้าเป็นไซซ์เล็กสุดเนี่ยผมก็จะ1หยดนะครับถ้าใหญ่หน่อยก็จะ3หยดหรือว่า4หยดอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นสีที่คุณใช้มันเป็นพวกแบบว่าดำแบบดำมากๆเนี่ยคุณก็ต้องดูนะอาจจะแค่หยด2หยดก็อาจจะพอแล้วนะครับคือความสำคัญจริงๆในการผสมเฉดนะครับ เรื่อง75-50เนี่ยยังไม่สำคัญนะครับที่สำคัญแล้วก็ไม่ควรจะเพี้ยนเนี่ยก็คือช่วงแรกๆเนาะ1-3หยดหรือว่า25%เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่าถ้ามันเข้มเกินไปเนี่ยงานคุณก็จะเข้มดูมันจะดูเข้มดูเทาไปหมดนะครับส่วนเทคนิคที่2เนาะการผสมแบบ2เนาะก็คือ3ฝานะครับก็เหมือนกันเลยครับดำ100เนี่ยดำ100%อันนี้50นะครับอันนี้คือ1-3เหมือนกันเลยลักษณะนี้คือพอคุณมันตามประสบการณ์เนาะผมจะอธิบายก่อนคือเวลาคุณเป็นมือใหม่มาหัดเนี่ยถ้าคุณใช้หลายเฉดเนี่ยมันจะทำให้คุณทำงานง่ายนะครับคือคุณเห็นคุณเห็นเงาตามแบบเนี่ยเป็นแบบไหนเนี่ยคุณก็จุ่มหมึกเฉดนั้นลงไปเนาะ แต่พอคุณทำมาสักพักหนึ่งเนี่ยคือผมก็บอกตรงๆนะครับผมก็ไม่ได้ใช้ครบทุกเฉดนะครับในเนี้ยคุณจะสังเกตดูเลยว่าคุณน่ะจะใช้แค่บางจุดที่มันลดไปเยอะที่สุดคุณลองสังเกตดูว่าคุณใช้เฉดไหนเยอะที่สุดซึ่งผมเนี่ยผมสังเกตดูตัวเองนะผมจะ150แล้วก็1-3เนี่ยผมจะใช้บ่อยนะครับอันนี้คือช่วงกลางๆของการฝึกแล้วเนาะผมก็จะผสมแค่3เฉดเนาะ แล้วก็นำมาใช้นะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยเฉดต่อไปนะครับ ก็คือ2ฝาเนาะ2ฝานี่ก็คือดำ100เลยดำ100แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น1-3หยด คือเทคนิคนี้คือผมใช้มาสักพักแล้วล่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันง่ายมันไม่ต้องผสมเยอะคือมันเปลืองสีอะแหละแล้วก็เวลาที่ผมใช้เนี่ยสมมุติว่าผมจะลดค่าสีเนี่ยถ้าเป็นเทคนิคนี้นะผมจะเริ่มจากอ่อนไปเข้มเนาะเวลาผมลงเงานะครับผมจะปูอ่อนไปก่อนพอปูอ่อนปุ๊บพอมันจะเข้มปุ๊บผมก็จะเอามาจุ่มหมึกร้อยนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะไม่ทำเลยเนี่ยคือการจุ่มหมึก100แล้วมาจุ่มหมึก1-3หยดนะไม่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ฝาแรกเราอะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับพอมันเข้มขึ้นเรื่อยๆปุ๊บงานเราก็จะเทาไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเข้มไปอีกเนาะอันนี้พอเข้าใจนะครับแล้วก็อย่างที่4ครับง่ายๆเลยเวลาคุณชำนาญหมดแล้วเนี่ยแล้วก็คุณฝึกไอ้2เทคนิคแรกที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นเนี่ย ก็คือดำ100ครับฝาเดียวเพียวๆเลยถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้ครับคุณสามารถลงสีอะไรเนี่ยทำเงาให้มันสมูทได้แต่คุณต้องชำนาญนะเรื่องความไวมือจังหวะนะครับมันจะมีจังหวะของหน้าเข็มเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเป็นเข็มแบนเนี่ยสมมุติว่าคุณใช้เข็มแบนแล้วคุณปัดขึ้นนะครับปัดไปเนี่ยในต่อให้คุณจะปัดเข้มไปอ่อนเข้มไปอ่อนเข้มไปอ่อนอย่างเงี้ยสิ่งที่มันจะได้เนาะถ้าสมมุติคุณไม่ชำนาญเนี่ยมันจะเกิดเป็นคลื่นนะครับเพราะว่าเข็มมันเป็นเข็มแพรเนาะมันจะเกิดเป็นคลื่นอย่างเงี้ย มันจะไม่สมูทนะครับอันนี้ผมเสริมไปเนาะถ้าสมมุติเป็นเข็มแพรเนาะแต่ถ้าคุณหันตูดมาปุ๊บหันตรงปลายเขาเรียกว่ามุมอะใช้มุมในการปัดเนี่ยมันอาจจะ
ปัดได้ช้าเพราะว่าหน้าเข็มมันไม่เยอะเนาะแต่ว่าสิ่งที่ได้คือมันจะลดคลื่นนะครับคลื่นของรอยเข็มเนี่ยที่มันจะเกิดที่มันเป็นแพรเนี่ยมันจะลดลงเนาะมันจะกลายเป็นเหมือนกับคุณใช้เข็มพวกประเภทแบบ RL มาวิปอะไรประมาณนี้หรือมาใช้ลงเงาเนาะอันนี้ก็มันเป็นเทคนิคนะส่วนดำร้อยเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างผมจะอธิบายนะครับเวลาที่คุณไม่ได้ผสมนะครับไม่ได้ผสมน้ำผสมเฉดแล้วคุณใช้ดำร้อยเนี่ยงานคุณจะหยาบเนาะผมต้องบอกตรงๆเลยงานมันจะหยาบกว่านะครับถ้าสมมุติว่าคุณสักรูปเดียวกันเนี่ยอีกคนหนึ่งใช้เนี่ยข้างบนเนี่ย5ฝานะครับอีกคนหนึ่งใช้ดำร้อยเนี่ยคุณเอามาวางใกล้กันเนี่ย ยังไงงานก็ไม่เหมือนกันนะครับหมายถึงเงามันน่ะคือคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าดำร้อยเนี่ยจะมีความหยาบความดิบอยู่ซึ่งมันก็นำไปใช้แล้วแต่งานนะครับงานที่ต้องการความดุดันเนี่ยความแบบว่าดูแบบแมนๆหรือว่าแข็งแกร่งเนี่ยดูหยาบๆเนี่ยก็ดำร้อยเนี่ยจะเหมาะสมนะครับส่วนงานผสมเฉดเนี่ยก็มันจะต้องเป็นงานแนวแบบว่านุ่มๆอะ เพราะว่าผมต้องอธิบายก่อนนะว่าเวลาคุณผสมเฉดเนี่ยหมึกเนี่ยมันคือการกระจายหมึกนะครับเวลาคุณผสมเนี่ยเวลาคุณอย่างสมมุติว่าเป็นหมึกร้อยเนาะ100%เนี่ยดำล้วนเนี่ยมันจะเหมือนเวลาคุณเอาไปดอตเนี่ยมันจะเป็นก้อนดำๆอย่างงี้ครับสมมุติว่าเป็นดำล้วนเนาะ100%ไม่ได้ผสมน้ำเวลาคุณจุดไปเนี่ยแต่พอเวลาคุณผสมไปเรื่อยๆเนี่ย ก้อนที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันจะเริ่มลดลงครับมันเหมือนเกลือที่มันโดนเจือปนด้วยน้ำอะเหมือนคุณเอาไปผสมน้ำไม่รู้จะเข้าใจไหมเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณหยอด1หยดลงไปในน้ำเต็มฝาเนี่ยดอตที่ได้มันจะเล็กมากมันจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเม็ดสีเนาะมันคือผงสีอะสีพวกเนี้ยมันคือผงนะครับมันเป็นผงถ้าคุณใส่ดำล้วนลงไปเนี่ย ดำล้วนๆเลยมันจะเป็นผงแบบว่าผงที่มันเยอะมากๆเวลาคุณไปสักเนี่ยเวลาเข็มมันจิ้มลงผิวทีหนึ่งเนี่ยผงน่ะปริมาณผงอันนั้นน่ะมันลงใต้ผิวเยอะมากดังนั้นดอตที่ดูมันจะเข้มมันจะดูเข้มมันจะดูแบบว่าแน่นแต่พอเวลาคุณไปผสมน้ำเนี่ยดอตที่ได้มันก็จะลดลงนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรปริมาณผงอะมันลดลงดอตที่ได้มันก็ลดลงตามเนาะมันก็จะเป็นรูเล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้คุณลองไปทำตามไปลองทำดูได้นะไม่ต้องเชื่อผม100%นะไปลองทำดูครับแต่ผมบอกเลยมันเป็นอย่างงี้แหละเวลาคุณผสมเนี่ยเทียบง่ายๆก็คือคุณลองเอาไอ้ดำร้อยเนี่ยไปปัดๆๆๆดูแล้วก็เอาไอ้1-3หยดเนี่ยไปลองปัดข้างๆกันดูครับความรู้สึกมันจะต่างกันมากซึ่งผมมีตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นงานที่ผมยังทำไม่เสร็จเนาะผมไม่มีเวลาเลยครับผมสารภาพตรงๆผมให้ดูคุณจะเห็นตรงปกคอเสื้อเนี่ยอันเนี้ยคือผมใช้1-3หยดในการปัดนะครับคุณจะสังเกตดูว่ามันจะนุ่มมากไม่รู้กล้องมันจะชัดเปล่านะโอเคชัดขึ้นมาหน่อยหนึ่งคุณสังเกตดูว่ามันจะนุ่มมากแต่เมื่อไหร่ที่คุณใช้ดำร้อยนะครับแล้วคุณปัดเนี่ยคุณสังเกตดูข้างในเนี่ยมันจะมีเม็ดหยาบๆอยู่ เนี่ยคุณสังเกตดูข้างในคอเนี่ยหรือว่าข้างๆเนี่ยดูคุณจะเห็นเม็ดหยาบๆนี่ไหมผมไม่ได้ย้ำอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นอย่างงี้อะครับถ้าคุณใช้ดำร้อยเนาะแต่ถ้าคุณผสมเฉดเนี่ยคุณจะดูความนุ่มมันน่ะเนี่ยตรงแก้มหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนุ่มกันคนละเรื่องเลยนะครับอันนี้คือผมใช้เข็มแพรเนาะในการทำเนี่ยคุณจะสังเกตดูมันจะเป็นเห็นไหมเหมือนรอยเข็มอะที่ผมบอกไปอะเวลาคุณใช้หน้าเข็มปัดลงมาเนี่ย คือมันต้องมีเทคนิคหน่อยเนาะอันนี้ก็ไปหัดกันดูนะครับโอเคการผสมเฉดก็ประมาณนี้นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกอันนี้คุณลองไปตัดสินใจดูนะว่าคุณจะใช้แบบไหนนะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่เลยใหม่กิ๊งๆซิงๆเพิ่งซื้อเครื่องเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นแบบแรกเนาะหรือว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่อยากเปลืองสีเยอะเนี่ยคุณก็แบบที่2นะครับก็ใช้ได้อยู่แบบที่3ที่4เนี่ยเริ่มยากแล้วแบบที่3เนี่ยคือคุณต้องแม่นนะครับเรื่องน้ำหนักมือความไวแล้วก็เรื่องสีนะครับเวลาคุณผสมเวลาคุณใช้เนี่ยถ้าคุณไม่แม่นนะครับงานคือมัน
ไอ้2ฝาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าดำทั้ง2ฝาเลยซึ่งผมอะจะนิยมจากอ่อนไปเข้มนะครับจุ่มหมึกจากฝาอ่อนเนี่ยแล้วค่อยไล่จากเข้มไปเรื่อยๆนะครับจะไม่จุ่มจากเข้มนะครับผมจะไม่สักจากตรงไหนที่มันเข้มก่อนโดยใช้หมึกเข้มเนี่ยลงก่อนแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะไม่งั้นมันจะดำครับหมึกไอ้ฝาเล็กๆเราเนี่ยที่เราผสมเอาไว้สีน้อยๆเนี่ยดังนั้นถ้าคุณไม่อยากให้มันดำเนี่ยคุณก็อาจจะหาแก้วน้ำมาสักแก้วหนึ่งใส่น้ำเอาไว้ล้างสีเนาะซึ่งผมไม่ได้ชอบทำแบบนั้นเนาะผมก็เลยไล่จากอ่อนไปเข้มนะครับแต่ถ้าคุณอยากทำจากเข้มมาอ่อนเนี่ยคุณก็ล้างแล้วก็ค่อยจุ่มเนาะก็ไม่ต้องล้างสะอาดมากอะครับก็แค่ล้างพอให้มันแบบว่าสีมันหลุดไปแบบพวกดำ100มันหลุดไปเยอะๆคุณค่อยมาจุ่ม50เนาะหรือว่าสีอ่อนๆเงี้ยหรือคุณอาจจะดำ100แล้วก็น้ำแก้วหนึ่งนะครับก็คือเอาน้ำล้างสีน่ะสักไปด้วยเนาะ อันนี้ผมก็เห็นคนใช้นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำนะครับเพราะไม่รู้ดิน้ำถ้าน้ำกินก็โอเคอยู่แต่ถ้าน้ำประปาก็อาจจะได้เรื่องเนาะดังนั้นก็รักษาความสะอาดนะครับความสะอาดเป็นอันดับ1เนาะซึ่งอันเนี้ยผมจะผสมน้ำเกลือกับมิกซ์นะครับจริงๆจะผสมน้ำก็ได้ก็ควรจะเป็นน้ำที่มันสะอาดอะเนาะอันนี้คลิปนี้ผมก็จบประมาณนี้นะครับก็ผมก็ฝากกดไลก์กดติดตามผมหน่อยเนาะ คือผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยในช่วงนี้เพราะว่าผมยุ่งมากเนาะคลิปนี้ผมก็พยายามทำให้ไวที่สุดนะครับยังไงก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ